우리 누가 작은 자인가라는 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อใครคือผู้ที่เล็กน้อยครับ 우리가 이 땅 살면서요 ในการใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้ของเรานะครับ 할 것과 하지 말 것. มีสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ 우리 인생은 이 안에 ชีวิต 있습니다. เราอยู่ในนี้ครับ 내가 할 것이 있고 하지 말아야 될 것이 มี 있어요. สิ่งที่เราต้องทำหรือควรทำและไม่ควรทำ 우리가 항상 그래서 이 관점에서 봐야 될 것이 뭐냐면 เพราะฉะนั้นทุกเวลานะครับหรือเสมอเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมองในมุมนี้ 항상 해야 될 것이 뭐냐면 기억이에요. อะ 기억. ไรคือสิ่งที่เราต้องทำอยู่เสมอครับคือการจดจำครับ 우리는요 เรานะครับ 평안하게 사는 방법이 뭐냐? 기억할 것을 기억하고 위기가- 기억하지 말 것을 기억하지 않는 거예요. วิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขนะครับคือจดจำในสิ่งที่ควรจะต้องจดจำและไม่จดจำในสิ่งที่ไม่ควรจะจดจำครับ 근데 실제 우리가 그렇게 살아야 되는데 우리 실제 삶은 기억하지 말 것을 기억하고 기억할 것을 기억 안 하고 사는 게 문제예요. เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราคืออะไรครับสิ่งที่ไม่ควรจะจำเราก็จำฝังใจ และสิ่งที่เราควรจะจำเราก็ไม่จำเลย 우리 항상 기억해야 될 것이 바로 이 เนี่ย 기억이라니까요. แหละครับคือสิ่งที่เราต้องจดจำไว้ 문제가 언제 생기냐? ปัญหาเกิดขึ้นตอนไหน 기억하지 말아야 될 것이 기억될 때 문제가 ใน 생기는 ตอน 거예요. ที่สิ่งที่ไม่ควรจะจำแต่เราจำได้ 기억할 것을 기억하지 않을 때 문제가 생기는 และปัญ 거예요. หาจะเกิดขึ้นในตอนที่สิ่งที่เราต้องจำได้แต่กลับไม่จดจำ 말도 그래요. คำพูดของเราก็เป็นแบบนั้นครับ 말할 것은 안 하고 하지 말 것을 했기 때문에 문제예요. สิ่งที่ต้องพูดไม่พูด แต่สิ่งที่ไม่ควรพูดกลับพูด 여러분 말할 때는 할 말이 있을 때는 할 말을 해야 ทุก 돼요. ท่านครับในตอนที่ควรจะพูด และมีสิ่งที่ต้องพูดครับ 그 말이 당장 힘들더라도 할 말을 해야 ถึง 된다니까요. แม้ว่าคำพูดนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ลำบากใจ แต่ก็ต้องพูดครับ 근데 할 말을 안 한다. แต่ไม่พูดในสิ่งที่ควรจะพูด 이제 당장은 그게 문제가 안 되지만 나중에 그게 문제로 온다니까요. ตอนนี้อาจจะไม่เป็นปัญหาครับ แต่อนาคตมันจะมาเป็นปัญหาแน่นอน 이 땅의 문제는 간단해. 하지 말아야 될 말을 하니까 문제가 오는 ปัญหา 거예요. ในโลกใบนี้เรียบง่ายมากครับ สิ่งที่ไม่ควรจะพูดแต่กลับพูด มันเลยเป็นปัญหา 나중에 문제가 오는 것은 말할 때 말을 안 했기 때문에 나중에 문제가 오는 거예요. แล้วที่มีปัญหาภายหลังเพราะอะไร เพราะสิ่งที่ควรพูดกลับไม่พูดในตอนนั้น 거기에 또 돈도 있어요. แล้วก็มีเรื่องเงินอีกครับ 왜 문제가 오느냐? ทำไมถึงมีปัญหา 돈을 쓸 때 써야 되는데 안 써서 문제예요. ไอ้ที่ควรจะใช้ต้องใช้แต่กลับไม่ใช้ 안 쓸 때는 안 써야 되는데 그 또 안 쓸 때 써서 문제예요. แล้วเวลาที่ไม่ควรจะใช้ ก็ควรที่จะไม่ใช้แต่กลับใช้มันก็เลยเป็นปัญหา 그래서 여러분들이 이걸 항상 기억해 두시고요. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านจดจำสิ่งนี้ไว้ครับ 마지막 때를 우리는 살아가고 있어요 지금. แล้วตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในวาระสุดท้ายครับ 근데 성경은요 แต่ว่าพระคัมภีร์นะครับ 마지막 때에 돈을 사랑하지 말라는 거예요. บอกว่าอย่ารักเงินทองในวาระสุดท้าย 돈은 필요한 거기 때문에 เงินคือสิ่งที่จำเป็น 돈 자체는 문제가 없어요. ตัวเงินมันไม่มีปัญหาครับ 근데 돈을 사랑하는 게 문제인 แต่ 거예요. ปัญหาคือรักเงินมันเลยเป็นปัญหา 그 기준이 돈을 사랑하는 기준이 뭐가 แล้ว 기준이냐? อะไรคือมาตรฐานที่บ่งบอกว่าเรารักเงินครับ 하나님보다 돈을 사랑하면 ถ้ารักเงินมากกว่าพระเจ้า 반드시 문제가 오는데 어디서 문제가 오냐? 돈 때문에 문제가 오게 돼 มันจะ 있다. เป็นปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตเขาแน่นอนครับ แต่ปัญหานั้นจะมาผ่านทางเงิน 근데 점점 갈수록 돈을 이길 수 있는 능력이 우리에게 없어요. แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนะครับมนุษย์จะไม่มีกำลังและความสามารถในการเอาชนะเงินได้ 여러분 돈을 인정해 줘야 돼요. 돈의 건세를. ทุกท่านครับเราต้องยอมรับในอำนาจของเงิน 우리 한국에서는 돈이 많으면 강아지도 멍사장, 개사장 소리 듣는다 แม้ 그랬다니까. กระทั่งที่เกาหลีนะครับ ถ้าเป็นสุนัขของคนรวยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อท่านซีอมาแล้ว 세상에서는 뭐라고 얘기하느냐? ในโลกใบนี้พูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 돈을 벌 때 개같이 벌어서 เขาพูดแบบนี้ครับว่าหาเงินอย่างหมา 지금 우리 얘기하면 총리 같은 정승같이 쓰라는 거예요. และใช้ชีวิตอย่างเศรษฐี 여러분 돈이 문제가 아니라 돈을 사랑하는 게 ทุกท่าน 문제예요. ครับเงินไม่ใช่ปัญหาครับปัญหามันอยู่ที่รักเงิน 그럼 돈을 사랑하면 돈으로 문제가 나타나게 돼 งั้น 있다니까요. ถ้ารักเงินสิ่งที่จะตามมาก็มาเพราะเงินเนี่ยแหละครับปัญหาที่จะเกิดขึ้น 그래서 이걸 이길 수 있는 방법은요 복음밖에 งั้น 없어요. วิธีการที่จะเอาชนะสิ่งนี้มีเพียงแค่ข่าวประเสริฐเท่านั้น
우리 스스로가 돈을 이길 수 있는 힘이 없기 때문에 복음에 의지를 해야 แล้วเพราะด้วย 돼요. กำลังของเราเราไม่สามารถเอาชนะเงินเองได้ เราจึงต้องพึ่งพาในข่าวประเสริฐครับ 다른 말로 하면 돈을 사랑하지 말고 복음을 사랑하면 돈에 대해서 끌려다니지 않고 돈에 대해서 지지 않아요. ถ้าพูดใหม่ก็คือถ้าเรารักข่าวประเสริฐมากกว่าที่เรารักเงินนั้นนั่นหมายความว่าเราจะไม่ถูกเงินจูงไปครับ 여러분 마지막 때에 돈을 사랑하고 마지막 때에 음란에 빠진다 그랬어요. แล้วในวาระสุดท้ายจะรักเงินทอง และในวาระสุดท้ายจะตกอยู่ในราคะครับ 돈을 이기는 방법이 복음이라면 แล้วถ้าวิธีการที่จะเอาชนะเงินนั้นคือข่าวประเสริฐ 음란을 이기는 방법은 기도밖에 없어요. วิธีการที่จะเอาชนะราคะนั้นมีเพียงแค่การอธิษฐานเท่านั้น 그리고 마지막 때에 뭐가 일어나냐? 교회를 떠나는 거야. แล้วในวาระสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะออกจากคริสตจักรครับ 다른 말로 하면 믿음을 잃어버리니까 교회를 떠나지요. หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือสูญเสียความเชื่อเขาจึงละทิ้งคริสตจักร 근데 이 두 가지가 되면 และเมื่อถ้ามีทั้งข่าวประเสริฐและการอธิษฐาน 배교는 하라고 해도 안 하죠. ถึงแม้ว่าจะบอกว่าให้ทรยศคริสตจักรเขาก็จะไม่ทรยศครับ 이 두 가지를 갖고 있으면 그게 뭐가 되느냐? 그게 전도가 되는 เพ 거예요. ราะถ้ามีทั้งข่าวประเสริฐและการอธิษฐานสิ่งที่จะนำมาคือการประกาศครับ 여러분들 주변에서 불신자들이 여러분을 보고 아 내가 문제가 여러분들 주변에 있는 불신자가 문제가 생겼을 때 ในตอนที่ผู้ไม่เชื่อที่อยู่รอบข้างเราเขามีปัญหา 여러분한테 부탁을 하는 사람이 있을 거예요. ก็จะมีคนที่มาขอร้องเราครับ 아 나 지금 현재 좀 일이 있는데 기도 좀 해줘. ว่าตอนเนี้ยเรามีปัญหาอธิษฐานเผื่อเราหน่อย 그럼 여러분들은 전도 속에 있는 거예요. ถ้าเราได้ยินประโยคนี้แสดงว่าเราอยู่ในการประกาศแล้วครับ 전도 안 했는데 เท่านั้นที่เราไม่ได้ประกาศ 근데 누군가가 여러분들한테 와서 แต่มีใครบางคนเดินมาหาเรา 자기 문제나 자기 주변 문제를 가지고 와서 기도를 해달라고 แล้ว 하면 ก็พูดถึงปัญหาของตัวเองแล้วบอกว่าเอาปัญหานี้ไปอธิษฐานเผื่อให้หน่อย 그 사람은 여러분을 믿고 있는 거예요. นั่นหมายความว่าเขาเชื่อเราครับ 마지막 때를 살아가는 방법이 이 돈을 조심하고 음란을 조심하고 배교를 이길 수 있으면 돼요. เนี่ยครับคือวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในวาระสุดท้าย มีชัยชนะเหนือเงิน มีชัยชนะเหนือราคะ และเรามีชัยชนะต่อการทรยศ 이거를 이길 수 있는 방법은 복음, 기도, 전도 곧 그리스도예요. แล้ววิธีการที่จะเอาชนะมีเพียงแค่ข่าวประเสริฐการอธิษฐานและการประกาศและนั่นแหละครับคือพระคริสต์ 그리스도가 복음이고 그리스도 이름으로 기도하고 그리스도를 드러내는 거. พระคริสต์คือข่าวประเสริฐโดยพระนามนั้นเราอธิษฐานและเราเป่าประกาศพระนามของพระองค์ 그리스도만이 และมีเพียงแค่พระคริสต์เท่านั้น 세상이 이길 수 없는 돈과 음란과 배교를 이길 수 ที่จะ 있다니까요. เอาชนะเงินราคะและการทรยศที่โลกใบนี้ไม่อาจชนะได้ 그리고 우리가 영혼을 두고 할 것과 하지 말 것이 있다니까요. แล้วมันมีสิ่งที่เราควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำโดยที่เรายึดนิรันดร์การไว้ครับ 여러분이 영혼을 두고 붙잡을 수 있는 거는요, 바로 그리스도예요. ทุ 그리스도 ก 한 ท่านครับ 분밖에 สิ่งที่เรา 없어요. สามารถยึดจับไว้ได้เป็นนิรันดร์คือพระคริสต์ครับ 그리스도를 붙잡으려니까 และเพื่อที่เราจะยึดพระคริสต์ไว้ 내가 갖고 있는 걸 내려놓는 거예요. เราจึงวางสิ่งที่เรามีอยู่ครับ 내가 붙잡고 있으면 절대 그리스도를 붙잡을 수가 없어요. ถ้าเรามีสิ่งที่อยู่ในมือของเราแล้ว เราไม่มีทางที่จะจับพระคริสต์ไว้ได้ครับ 내가 이 백목을 붙잡고 있는데 책을 붙잡으려면 백목을 내려놔야지 책을 붙잡을 수 있는 거예요. ถ้าสมมติว่าอาจารย์ถือปากกาอยู่และอยากจะถือพระคัมภีร์ก็ต้องวางปากกาลงก่อนแล้วค่อยถือพระคัมภีร์ถึงจะถูกครับ 근데 여러분 그리스도만 붙잡으면 이 안에 모든 게 다 있는 แต่ 거예요. ทุกท่านครับถ้าเราถือครองและยึดจับพระคริสต์ไว้ในพระคริสต์มีทุกสิ่งครับ 그래서 이 그리스도를 붙잡기 위해서 내가 세상 것을 내려놓는 และ 거예요. เพื่อที่เราจะยึดจับพระคริสต์เราจึงวางสิ่งที่เป็นของโลกลงไป 근데 그 내려놓을 것을 내려놓지 않으면 แต่กลับการถ้าเราไม่วางในสิ่งที่ควรจะวาง 그 붙잡은 게 내가 붙잡은 것 같지만 เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราจับไว้คือสิ่งที่เรายึดจับเอง 내가 붙잡은 것이 아니라 나중엔 그 붙잡은 내게 붙잡혀진 그것이 나를 붙잡고 있는 แต่ 거예요. ไม่ครับสิ่งที่เราคิดว่าเรายึดจับนั้นนั่นแหละครับมันกำลังยึดจับเราแทน 여러분이 돈이 좋아서 ถ้าเราชอบเงิน 돈을 계속 붙잡고 있으면 และพยายามที่จะจับเงินเอาไว้ 시간이 지나면 내가 붙잡은 것 같지만 เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนจับเงินไว้ 돈이 나를 붙잡고 있는 แต่ 거예요. จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเงินต่างหากที่ยึดจับเราไว้
다른 말로 하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 돈에 잡힌 거예요, 돈에 묶인 ถูก 거예요. มัดไว้ด้วยเงินต่างหาก 그래서 우리가 묶이지 않기 위해서 และเพื่อที่เราจะไม่ถูกมัดไว้แบบนั้น 복음만 붙잡아야 돼. เราจึงต้องยึดจับเพียงข่าวประเสริฐเท่านั้นครับ 그것만이 우리 영혼을 보장하는 거야. และพอมีเพียงแค่ข่าวประเสริฐเท่านั้นที่จะรับการันตีถึงนิรันดร์การ 여러분 이건 이 땅에 살면서 하는 거지만요. ทุกท่านครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินโลก 우리에게 영혼의 소망은 오직 하나밖에 แต่ 없어요. ว่าความหวังอันเป็นนิรันดร์ของเรามีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 선택의 여지 없이 오직 하나예요. ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลือกของเราแต่มันมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 그리스도를 통해서 하나님을 만나는 그 길 외에는 우리에게 다른 방법으로 영원히 보장되지가 않아요. นอกเหนือจากการที่เราได้ไปพบกับพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์นอกจากสิ่งนี้แล้วไม่มีอะไรการันตีนิรันดร์การให้เราครับ 자, 오늘 본문 내용은요. ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ที่เราอ่านไปนะครับ 이제 예수님이 천국에 대해서 말씀을 하시니까 เมื่อพระเยซูพูดถึงแผ่นดินสวรรค์ 제자들이 เหล่าสาวกครับ 이제 자기네들의 그 어떤 높은 자리를 갖다 소망하는 เขามีความหวังในตำแหน่งใหญ่โต 이제 앞으로 하나님 나라가 오면 ว่าอนาคตเมื่อแผ่นดินของพระเจ้ามาถึง 그 하나님의 나라에서는 누가 더 높은 자가 될까? ใครจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่ากัน 제자들이 엉뚱하고 잘못된 생각을 하고 있는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าสาวกกำลังคิดผิดและคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ครับ 거기에 대한 부분이에요. แล้วเนี่ยแหละครับคือคำตอบที่พระเยซู 누가 작은 자인가 했지만 세상의 사람들의 관심은 누가 큰 자인가예요. จริงๆหัวข้อในวันนี้คือใครคือผู้ที่เล็กน้อยถูกไหมครับ แต่ว่าความสนใจของคนในโลกคือใครคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ 그래서 제자들이 누가 큰가에 관심을 가졌다면 แล้วถ้าสาวกมีความสนใจว่าใครใหญ่ 예수님의 관심은 뭐냐? ความสนใจของพระเยซูอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ 그 천국에서 누가 큰 자냐 작은 자냐 따지기 이전에 ก่อนที่จะไปดูว่าใครเล็กใครใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ 누가 천국에 들어가냐고요. ใครเล่าจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 이게 중요한 거죠. เนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญ 천국에서 큰 자 작은 자를 따지기 이전에 누가 천국에 들어가느냐가 먼저 아니냐 이거예요. ก่อนที่จะมาดูว่าใครเล็กใครใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์มันสำคัญที่ว่าใครที่ได้เข้าต่างหากแผ่นดินสวรรค์ 여러분 ทุกท่านครับ 이 천국만큼 이 세상에서 중요한 단어가 있어요? มีคำไหนที่สำคัญไปกว่าคำว่าสวรรค์ในแผ่นดินโลกไหมครับ 곧 하나님의 나라인데 หรือก็คืออาณาจักรของพระเจ้า 이건 구원받은 자만 들어갈 수 있는 거예요. แล้วแผ่นดินของพระเจ้ามีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับความรอดเท่านั้นที่เข้าไปอยู่ได้ 구원받은 자가 천국에 들어가는 거고 คนที่ได้รับความรอดจึงเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ 천국이 구원받은 자에게 보장되어 있는 แล้ว 거예요. แผ่นดินสวรรค์เป็นสถานที่รับรองของผู้ที่ได้รับความรอด 이거부터 먼저 생각을 해야 되는 งั้นต้อง 얘기예요. มาคิดถึงเรื่องนี้ก่อนครับมันถึงจะถูก 누가 천국에 들어갈 수 있느냐? ใครคือผู้ที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 오늘 본문은 자기를 낮추는 자라 ข้อ 그래요. พระคัมภีร์ในวันนี้บอกว่าผู้ที่ถ่อมตัวลงครับ 자기를 낮춘다는 건 그냥 겸손의 뜻으로 하는 얘기가 ถ่อม 아니에요. ตัวลงไม่ได้หมายความว่าเป็นคนถ่อมใจแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ความหมายแบบนั้น 내가 할 수 있는 건 하나도 없구나라는 걸 인정하는 เป็นการ 거예요. ที่ยอมรับต่างหากครับว่าไม่มีสักสิ่งเดียวที่เราทำได้ 천국을 내 수준으로 갈 수 없다는 걸 인정하고 믿는 자가 천국에 갈 수 있는 และแก่ 거예요. ผู้ที่ยอมรับว่าด้วยกำลังของตัวเองไม่สามารถไปแผ่นดินสวรรค์ได้ นั่นแหละ คือผู้ที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 낮췄기 때문에 가는 게 아니라 낮춰졌기 때문에 누군가의 도움이 필요하고 힘이 필요한 ไม่ 거거든요. ใช่เพราะถ่อมตัวเลยขึ้นไปสู่แผ่นดินสวรรค์แต่เพราะถ่อมตัวลงเขาจึงพึ่งพาในผู้ที่มีอำนาจสูงสุดครับ 그게 이제 그리스도를 영접하는 แล้ 거예요. วนั่นแหละครับคือการเปิดใจต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์ 그래서 여러분 누가 천국에 들어가느냐가 먼저 우리 이 땅에서의 질문이 돼야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นในแผ่นดินนี้ขอให้เรามีการตั้งคำถามแบบนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าใครเล็กใครใหญ่ ต้องมาดูก่อนครับว่าใครที่ได้ไป 왜냐? 우리 인간은 반드시 한번 죽는 거기 เพราะอะไร 때문에. เพราะมนุษย์ทุกคนต้องตายหนึ่งครั้ง 이 땅에 그 어떤 사람도 ไม่ว่าจะเป็นใครในโลกใบนี้ก็ตาม 이 땅에서는 한 번 다 죽어야 ก็ 돼요. ต้องตายหนึ่งครั้งในแผ่นดินโลก 그리고 그 죽음 이후에 심판에 대한 결과가 천국이냐 지옥이냐인 และ 거예요. ผลลัพธ์ของการพิพากษาที่เกิดขึ้นหลังจากความตายนั้น เป็นตัวเลือกว่าสวรรค์หรือนรก 그러니까 이 지식은 있어야 된다니까요. งั้นเราต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ครับ 다른 지식 지혜는 없어도 이 지식은 있어야 ถึงแม้ 돼요. ว่าเราจะไม่มีความรู้ในเรื่องอะไรเลย แต่เรื่องนี้เราต้องมีครับ 누가 천국에 ว่า 들어가느냐? ใครเป็นผู้ที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์
이걸 모르고 죽는다? ถ้าไม่รู้เรื่องนี้แล้วตาย 그래서 그 인생은 헛된 거예요. ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่เปล่าประโยชน์ครับ 인생이 헛되고 헛된 게 왜 이유가 헛된 이유가 뭐냐? เหตุผลที่ชีวิตเปล่าประโยชน์และเปล่าประโยชน์เพราะอะไรรู้ไหมครับ 내가 죽어서 어디로 가는 것도 모르면 헛된 ถ้าเป็น 거지요. ชีวิตที่ตายแล้วไปไหนยังไม่รู้เลยนั่นแหละครับเปล่าประโยชน์ 천국에 들어갔을 때 이제 질문이 가능한 거예요. 누가 천국에서 큰 자냐? แล้วหลังจากที่เข้าไปในสวรรค์แล้วถึงจะมาดูครับว่าใครเล็กและใครใหญ่ 세상은요 โลกใบนี้นะครับ 큰 거에 관심이 있어요. สนใจในความใหญ่ครับ 여러분들 어렸을 때 많이 들었잖아요. เราตอนเด็กเราน่าจะเคยได้ยิน 여러분들 부모나 주변 사람들이 바라는 바람이 뭐예요? สิ่งที่พ่อแม่หรือผู้ใหญ่รอบข้างเราต้องการกับเราคืออะไรครับ 큰 사람 되래잖아요. 큰 ให้เป็น 사람. คนที่ยิ่งใหญ่ 그 큰 사람이 키가 큰 걸 얘기한 게 คน 아니잖아요. ยิ่งใหญ่ไม่ได้หมายถึงคนสูงถูกไหมครับ 모든 걸 많이 가진 사람을 우린 큰 사람이라 เราเรียก 그런다니까요. คนที่ยิ่งใหญ่ว่าคนที่มีมากมายถูกไหมครับ 세상이 큰 거인 반면에 하늘나라는요 작은 거예요. 작은 거. แต่โลกใบนี้สนใจในผู้ที่ยิ่งใหญ่แต่แผ่นดินสวรรค์นั้นสนใจในผู้ที่เล็กน้อยครับ 근데 진짜 누가 크고 แล้วใครใหญ่ 누가 작은지 여기에 대한 답이 있어야 되는 แล้วใคร 거예요. เล็กเราต้องรู้ถึงความจริงในเรื่องนี้ครับ 무엇이 크게 나를 크게 만드는가? อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายิ่งใหญ่จริง 이거를 여러분들이 오늘 확인을 해야 ๆ 돼요. เราต้องยืนยันในเรื่องนี้ในวันนี้ครับ 그러기 위해서 여러분들이요 깨달아야 되는 게 뭐냐면 누가 제 가운데 있는 거예요. งั้นเพื่อที่เราจะรู้ในเรื่องนี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้ครับว่า ใครคือผู้ที่อยู่ในความบาป 세상에도 죄에 대한 말이 있잖아요. ทุกท่านครับในโลกใบนี้ก็มี 세상에 죄가 มี 있잖아요. บาปของโลกถูกไหมครับ 근데 오늘 성경에는 뭐냐? ในพระคัมภีร์ในวันนี้พูดว่าอะไร 작은 자를 실족해 하는 자가 죄가 있다 그랬어요. ผู้ที่ทำให้ผู้ที่เล็กน้อยสะดุดล้มนั่นแหละคือบาป 여러분 이 땅의 작은 자는 누굽니까? 눈으로 봤을 때 ทุกท่านครับในสายตาของเราใครคือผู้ที่เล็กน้อยครับ 어린 나이, เด็กเล็ก 힘이 없는 사람 คนที่ไม่มีกำลัง 이런 사람들을 우리가 작은 자라고 เรา 하지요. เรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นผู้เล็กน้อยครับ 그 작은 자를 실족하겠다는 건 이 작은 자를 และการที่ทำให้ผู้ที่เล็กน้อยนี้สะดุด 믿음으로 인도하지 못했다거나 아니면 믿음 속에 있는 자를 갖다가 그 믿음을 떨어뜨리게 하는 걸 죄라는 거예요. คือการที่ให้ผู้ที่ไม่มีความเชื่อไม่นำผู้คนเข้าสู่ความเชื่อ หรือผู้ที่มีความเชื่อให้เขาหลงผิดนั่นแหละครับบาป 그다음에 우리가 이 땅에서 짓는 죄가 뭘로 져요? แล้วบาปที่เราทำในโลกใบนี้เราทำด้วยอะไรครับ 눈으로 짓고 ด้วยตา 손으로 짓고 ด้วยมือ 발로 ด้วย 짓는다니까요. เท้า 그 죄를 지으면은 실족하게 되는 거죠. ถ้าทำบาปนั่นแหละครับคือการสะดุด 천국에 못 들어가는 거죠. ก็จะไม่เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 그러니까 그 죄를 짓게 만든 그거를 잘라버리고 영생에 들어가는 게 낫지 않겠느냐 และ 이거예요. พระเยซูก็พูดแบบนี้ครับว่าตัดมันทิ้งไปและเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ก็ยังดีกว่า 그래서 죄값과 영생이에요. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงค่าของความบาปและชีวิตนิรันดร์ครับ 그러니까 오전에도 그래서 말씀드린 게 ในบทนำในช่วงเช้าก็เลยพูดในเรื่องนี้ 세상의 사람들은요 ว่าคนในโลกใบนี้นะครับ 똑같이 손으로 발로 짓는 죄, บาปเหมือนกันที่ทำด้วยมือด้วยเท้า 그 죄 때문에 천국 가고 지옥 가는 건 아니에요. เขาไม่ได้ไปลงนรกเพราะบาปพวกนั้นนะครับ 그리스도를 영접하지 않고 그리스도를 믿지 않았기 때문에 천국을 못 가는 แต่ 거예요. เขาไม่ได้ไปแผ่นดินสวรรค์เพราะเขาไม่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และไม่ได้เชื่อในพระคริสต์ 그러니까 그 사람들은 손으로 짓든 발로 짓든 짓는 죄를 죄값을 치르면 되는 거지 해결하는 관계가 เพ 없어요. ราะฉะนั้นบาปที่เขาทำด้วยมือด้วยเท้าของเขาเขาก็แค่จ่ายค่าจ้างของความบาปนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับการกลับใจครับ 하나님 안에 우리가 있기 때문에 เพราะเราอยู่ในพระเจ้า 손으로 짓고 발로 짓는 죄를 บาปที่เราทำด้วยมือและด้วยเท้า 그 죄값만 치르기만 하면 우리는 영생을 가는 거예요. 영생을 얻는 เรา 거예요. ก็แค่จ่ายค่าจ้างของบาปนั้นเราก็ได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว 그래서 이 사실을 아는 작은 자를 업신여기지 말라는 และอย่า 거예요. ดูหมิ่นผู้เล็กน้อย 그러면서요, 여러분들 이걸 이해하기 위해서 이제 마지막에 그
잃어버린 양에 대한 비유가 끝에 나오잖아요. แล้วนะเพื่อที่เรา 12 จะเข้าใจสิ่งนี้นะครับตั้งแต่ข้อที่ 12 เป็นต้นไปเนี่ยจะพูดถึงแกะหลงหาย 12절에서 14절까지요. ตั้งแต่ข้อ 12 ถึง 14 นะครับ 이걸 이해하기 위해서 여러분들이 하나님의 뜻이 무엇인지를 이해해야 돼요. เพื่อที่เราจะรู้จักสิ่งนี้ขอให้เรารู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าครับ 여러분 세상은요. ทุกท่านครับโลกนี้นะครับ 여기서 얘기한 것처럼 숫자 노름이에요. 숫자 เหมือน 노름. กับพูดไปก่อนหน้านี้มันคือเกมตัวเลขครับ 세상은 โลกนี้นะครับ 많은 거. เยอะ 그래서 높아지는 거. ขึ้นสูง 그걸 좋아하고 그거를 ชอบสิ่งเหล่านี้ 목표로 삼고 살아요. และใช้ชีวิตโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ความยิ่งใหญ่นี้ 오늘 99마리의 양이 วัน 있는데 นี้มีแกะ 99 ตัวครับ 100마리의 양이 있는데 99마리는 쫓아오는데 한 마리 양을 목자가 잊어버린 거예요. 99 ตัวยังอยู่ยังตามฝูงอยู่ แต่ว่ามีแกะตัวหนึ่งที่หลงหายไป 그럼 세상의 법칙은 세상의 일반적인 생각은 งั้นด้วยความคิดทั่วไปแล้วความคิดของโลกนะครับ 100마리에서 한 마리 잃어버리고 99마리의 양을 잘 지키면 돼요. แค่หายไปหนึ่งตัวและปกป้องรักษา 99 ตัวนี้ไว้ให้ดีก็พอแล้ว 이게 경제성을 따져봐도 이게 더 현명한 ถ้า 거지요. ดูในด้านของเศรษฐกิจอันนี้ก็ฉลาดกว่าถูกไหมครับ 근데 하늘의 숫자는 แต่ว่าตัวเลขของสวรรค์ครับ 99마리의 양보다 한 마리 잃어버린 양이 소중한 거예요. มากกว่า 99 ตัวที่ยังอยู่หนึ่งตัวที่หายไปสำคัญกว่า 그래서 세상이 큰 숫자 노름이라고 하면 하늘은요. เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่าโลกใบนี้คือการละเล่นของเลขตัวใหญ่ 여러분들이 1, 2, 3에서부터 7까지 그중에 1, 2, 3만 잘 이해할 수 แค่ 있어요. 1 2 3 ถึงเลข 7 นะครับ แค่เราเข้าใจเลข 1 2 3 นี้เข้าใจอย่างชัดเจนก็พอแล้ว 우리는요. 한 분 하나님이면서 세 분인 걸 하나님을 믿는 거예요. เราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์เดียวแต่เป็นสามพระภาค 이걸 믿는 사람은 และผู้ที่เชื่อในสิ่งนี้ 우리의 이 땅에서의 인생이 한 번뿐이라는 사실. ก็จะรู้ครับว่าชีวิตในโลกใบนี้ของเราคือชีวิตเพียงครั้งเดียว 그리고 한 번 죽는 것은 정한이 이치고 แล้วการตายหนึ่งครั้งนั้นคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ 그 한 번의 심판으로 천국 가고 지옥을 가는 และ 거예요. โดยผ่านการพิพากษาเพียงครั้งเดียวก็จะแบ่งครับว่าสวรรค์ใหม่กับนรก 그리고 숫자 둘은요. แล้วเลข2ล่ะครับ 여기서 얘기한 율법이에요. 율법. คือธรรมบัญญัติครับที่พูดถึงในช่วงบทนำ 이 세상은요. 하나님은 율법으로 이 세상을 기준을 삼고 โล 있어요. กใบนี้พระเจ้าทรงมีธรรมบัญญัติเป็นสิ่งที่ดูแลโลกครับ 율법 숫자가 613이에요. มีทั้งหมด 613 365 하지 말 것과 สิ่งที่ห้ามทำ365 ข้อ 할 거 248개로 나눠져 있어요. และสิ่งที่ต้องทำ248 ข้อ 그러니까 우리가 하지 말아야 될 것이 365가지가 있어요. มีสิ่งที่เราต้องห้ามทำ365 ข้อ 해야 될 것이 248가지가 และ 있어요. สิ่งที่ต้องทำ248 ข้อ 우리가 이 율법 속에서 이걸 지킬 수 있다면 이게 천국인 거예요. และการที่เรารักษาธรรมบัญญัติได้ที่นั่นแหละครับแผ่นดินสวรรค์ 이걸 지킬 수 있으면 우리의 수준이 하나님 수준인 ถ้าเรา 거예요. รักษาได้นะครับเราจะอยู่ระดับเดียวกับพระเจ้าเลย 왜냐? 하나님이 주신 เพราะอะไร 법이라니까요. รู้ไหมครับเพราะมันคือกฎหมายที่พระเจ้าให้ 우리가 미국에 살면서 미국 법 다 지키면 미국 เหมือน 시민이잖아요. กับว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาแล้วเรารักษากฎหมายทั้งหมดของอเมริกาเราก็จะเป็นพลเมืองของอเมริกา 우리가 그리스도를 안 믿고 ถ้าเราไม่เชื่อพระคริสต์ 하나님을 안 믿는다고 해서 하나님이 주신 이 율법을 다 지킬 수가 있고 따를 수만 있다면 우리는 하나님의 사람, 하나님 하늘의 시민권이 맞다니까요. ถ้าเราเชื่อในพระคริสต์และเรารักษาธรรมบัญญัติสิ่งนี้เราเป็นพลเมืองของแผ่นดินสวรรค์ครับ 여기서 우리 인생은 벗어나지가 않아요. ชีวิตเราจะไม่ออกจากสิ่งนี้ครับ 날마다 우리는 점검해봐야 돼. 오늘도 내가 하지 말 것을 했나 안 했나? ในวันนี้เราก็ต้องตรวจสอบตัวเราเองครับว่าเราทำในสิ่งที่เราควรทำแล้วหรือยัง 할 것을 했나 안 했나? หรือไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรหรือยัง 이게 하나님의 기준이라니까요. เนี่ยแหละครับมาตรฐานของพระเจ้า 이 하나님의 기준, 이 율법을 และธรรมบัญญัตินี้ 우리가 이 율법을 통해서 이 세상을 아는 โดย 거예요. ผ่านธรรมบัญญัติเราจึงรู้จักกับโลกใบนี้ครับ 인생을 아는 거예요. รู้จักชีวิตครับ 그래서 진짜로 알고 나니까 이 율법 우리한테 필요한 거지만 우리 수준으로는 지킬 수 없구나. และเพราะเรารู้ถึงสิ่งนี้ และธรรมบัญญัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ด้วยกำลังของเราเราไม่สามารถรักษาธรรมบัญญัติทั้งหมดได้ 가장 우리가 이 율법을 통해서 알 수 있는 게 뭐냐면 죄인 거예요. สิ่ง 죄. ที่เราจะรู้ได้โดยผ่านธรรมบัญญัติคือบาปครับ
여러분 세상의 사람들은 율법을 잘 모르기 때문에 죄를 모르는 ทุก 거예요. ท่านครับเหตุผลที่คนในโลกใบนี้ไม่รู้จักความบาปก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักธรรมบัญญัติครับ 율법을 진짜 알면 이 땅은 이 세상은 죄 가운데 있고 이 세상에 사는 사람은 죄인일 수밖에 없다는 게 나올 수밖에 ถ้าเรา 없다니까요. รู้จักธรรมบัญญัติจริงๆนะครับเราจะรู้ว่าโลกใบนี้มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากความบาปได้ 그래서 모든 사람이 죄인이 되는 거예요. มันจึงกลายเป็นมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้จึงเป็นคนบาปครับ 모든 사람이 죄인이기 때문에 죄인은 죄인을 도와줄 수 없기 때문에 그리스도가 이 땅에 오실 수밖에 없는 거예요. และเพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและคนบาปไม่สามารถช่วยกู้คนบาปเองได้พระคริสต์จึงต้องเสด็จมาเพื่อเป็นพระผู้ช่วยรอดครับ 그래서 이 율법은 죄 가운데 있던 우리를 그리스도께로 인도해 주는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงทำหน้าที่นำคนบาปมาสู่พระคริสต์ครับ 이 율법 속에서 죄를 발견한 이게 복음인 거예요. และการค้นพบบาปท่ามกลางธรรมบัญญัติเนี่ยแหละครับข่าวประเสริฐ 그래서 이 죄와 그리스도가 합쳐진 게 복음인 และ 거예요. ข่าวประเสริฐคือบาปบวกพระคริสต์ครับคือข่าวประเสริฐ 그래서 율법과 복음 이 두 가지만 알면 우리는 천국에 들어갈 수 있고 천국을 누릴 수 있는 거예요. งั้นถ้าเรารู้ธรรมบัญญัติรู้ข่าวประเสริฐเราก็สามารถชื่นชมยินดีในแผ่นดินสวรรค์และเป็นพลเมืองของแผ่นดินสวรรค์ 이걸 체계적으로 나눈 게 성부, 성자, 성령 하나님이에요. และการอธิบายลงรายละเอียดคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 구약은 성부 하나님이 성자, 성령 하나님이 함께하면서 구약을 대표적으로 이끄셨고 พระบิดาทรงอยู่ร่วมกับพระวิญญาณพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในพระคัมภีร์เดิมพระองค์เป็นผู้นำการงาน 늘 함께 계시면서 성자 예수님이신 그리스도께서 신약을 이끄셨고 แล้วพระบุตรก็ทรงอยู่ร่วมด้วยตลอด แต่พระองค์ทรงทำการงานหลักในพระคัมภีร์ใหม่ 그래서 성부 하나님이 주가 된 것이 구약이고 แล้วที่มีแกนหลักอยู่ที่พระบิดาคือพระคัมภีร์เดิม 성자 하나님이 주가 된 것이 신약이고 แกนหลักอยู่ที่พระบุตรคือพระคัมภีร์ใหม่ 이제 그 신약 시대가 끝나고 이제 지금 시대를 교회 시대라 그러는 แล้ว 거예요. ในยุคสมัยนี้จึงกลายเป็นยุคสมัยของคริสตจักรครับ 성부 성자 성령이 함께 하시면서 이 교회 시대는 누가 이끄느냐? 성령이 이끄시는 พระ 거예요. บิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมด้วยเสมอ และในยุคสมัยของคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหลักในการทำภารกิจครับ 우리 인생이 이 안에 있다니까요. และชีวิตเราอยู่ในนี้แหละครับ 그래서 이걸 아는 만큼 우리를 나 자신을 알고 세상을 알고 내가 만나는 사람을 아는 งั้น 거예요. เท่ากับที่เรารู้สิ่งนี้เราจะรู้จักตัวเราคนรอบข้างเราและคนที่เราพบเจอครับ 다른 말로 하면 이 사실을 모르면 ถ้าพูดหมายถ้าไม่รู้จักเรื่องนี้ 자기 자신을 모르는 ก็ 거예요. จะไม่รู้จักตัวเองครับ 내가 사는 세상을 모르는 และไม่รู้จัก 거예요. โลกใบนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ 내가 만나는 사람의 겉모습만 알지 รู้แค่เปลือกนอกของคนที่เราพบเจอ 그 사람에 대해서 아는 게 없는 แต่ 거예요. ไม่มีอะไรที่เรารู้จักเขาเลย 그래서 이 사실을 알 수 있는 방법이 แล้ว 뭐냐? วิธีการที่เราจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ความจริงในเรื่องนี้คืออะไร 하나님 앞에서 나는 죄인이고 낮은 자라는 게 인정이 될 때 คือการที่เราได้ยอมรับต่อหน้าพระเจ้าว่าเราเป็นคนบาปและเป็นคนที่เล็กน้อย 그래서 그리스도가 필요하다고 믿어질 때 และเชื่อได้ว่าเราจึงจำเป็นพระคริสต์ 그때를 두고 그 상황을 두고 낮은 자라는 거예요. นั่นแหละครับคือผู้ที่ถ่อมตัวลงจริง 오전에 ๆ 얘기했잖아요. เหมือนกับที่พูดไปช่วงเช้า 병이 나야 병이 들어야 약이 필요한 거예요. ต้องป่วยก่อนถึงจำเป็นยาครับ 아무리 좋은 약도 ไม่ว่าจะเป็นยาที่ดีแค่ไหน 병이 안 난 자한테는 약이 필요 ถ้าไม่ได้เป็น 없잖아요. คนป่วยไม่จำเป็นต้องมียาครับ 왜 하나님이 죄를 ทำ 허락하셨느냐? ไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดความบาป 약이 เพราะพระ 있으니까요. เจ้ามียาครับ 답이 เพราะพระเจ้า 있으니까요. มีคำตอบให้แล้วครับ 죄를 모르는 것보다 죄를 알고 그 복음을 아는 게 진짜 เพราะ 복음이니까요. การที่รู้จักบาปและรู้จักข่าวประเสริฐมันถึงจะพูดได้จริง ๆ ว่ารู้จักข่าวประเสริฐ 그래서 우리가 진짜 작은 자가 될 때 하나님 보시기엔 우리를 작은 자로 생각하지 않고 큰 자로 인정해 주는 เพราะฉะนั้นในตอน 거예요. ที่เรารู้ตัวและยอมรับว่าเราเป็นคนที่เล็กน้อย ในตอนนั้นแหละครับที่พระเจ้าจะไม่ได้มองเราว่าเป็นคนที่เล็กน้อย แต่พระเจ้าจะยกเราให้ยิ่งใหญ่ 세상에서 아무리 큰 자라도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนในโลกใบนี้ 이 작은 자의 의미와 뜻을 모르면 แต่ไม่รู้ความหมายของผู้ที่เล็กน้อย 세상에서는 큰 자라고 인정받을지 모르지만 ในโลกเขาอาจจะถูกยอมรับว่าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ 하나님 보시기엔 แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า 그 사람이 진짜 작은 자예요. เขานั่นแหละครับคือคนเล็กน้อยจริง 그
그래서 하나님은 작은 자 큰 자 하나님 앞에서 작은 자 큰 자 เพราะฉะนั้นคนเล็กน้อยคนยิ่งใหญ่ต่อหน้าพระเจ้า 여러분 여기 다 비행기 한 번은 타보셨잖아요. เราน่าจะเคยนั่งเครื่องบินกันสักครั้งหนึ่งในชีวิตมาแล้ว 여기서나 빌딩 높은 거랑 작은 거랑 엄청난 차이가 있지. ตอนเนี้ยตรงเนี้ยเราเห็นว่าโอ้โหตึกนี้ใหญ่ตึกนี้สูง 하늘에서 보면 แต่พอขึ้นไปมองจากฟ้าล่ะครับ 빌딩이나 집 요 1층짜리 건물이야 뭐가 차이가 있어요? บ้านที่มี1ชั้น2ชั้นกับชั้นสูงต่างกันตรงไหนครับ 여러분 살아가면서 답답한 일이 있을 때가 있죠. ในตอนใช้ชีวิตในโลกใบนี้มันจะมีช่วงเวลาที่เราอึดอัดนะครับ 신자들도 세상을 살아가면서 답답할 거예요. แม้กระทั่งผู้ไม่เชื่อเขาก็จะใช้ชีวิตในโลกใบนี้แล้วก็จะมีความอึดอัดใจของเขา 이 세상에서도 불신자들도 답답할 때 어떻게 하느냐? รู้ไหมครับว่าคนในโลกใบนี้เขาทำยังไงเวลาเขาอึดอัด 하늘을 보게 돼 เขาจะ 있다니까요. มองไปที่ฟ้าครับ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 믿음도 없고 하늘에 대해서 알지도 못하지만 ไม่มีทั้งความเชื่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับฟ้า 진짜 답답하면 하늘을 보게 돼 แต่ถ้า 있어요. อึดอัดจริง ๆ คนจะมองไปที่ฟ้าครับ 왜냐? 땅에선 답이 없는 걸 아니까. เพราะอะไรเพราะรู้ว่าแผ่นดินมันไม่มีคำตอบ 땅이 전부가 아니에요, 여러분. แผ่นดินไม่ใช่ทุกอย่างครับทุกท่าน 우리가 땅에 산다고 땅이 전부가 เรา 아니라니까요. ใช้ชีวิตบนแผ่นดินอย่าคิดว่าแผ่นดินคือทุกสิ่งครับ 불신자들도 그래서 진짜 답답해지면 하늘을 알지 못하면서도 하늘을 바라보고 นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้ไม่เชื่อถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความเชื่อ ไม่รู้จักฟ้าแต่เขาก็มองไปที่ฟ้าอยู่ 하나님을 한 번도 불러본 적도 만나지도 못하고 들어보지도 못한 사람을 부르는 사람들도 เรา 많다니까요. ผู้คนที่ไม่เคยแม้กระทั่งพบกับพระเจ้า แต่เรียกหาพระเจ้าก็มีเยอะนะครับ 그래서 진짜 지혜가 뭐냐? เพราะฉะนั้นสติปัญญาจริง ๆ คืออะไร 여러분 우리의 눈앞에 보이는 현실의 문제 ปัญหาที่ตามองเห็นณตอนนี้ 이걸 뛰어넘는 게 있다는 มัน 거예요. มีสิ่งที่อยู่เหนือนั้นไปอีก 세상 사람들이 믿든 안 믿든 แม้ว่าคนบนโลกใบนี้จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม 그 현실을 넘어선 것에 대한 답을 갖고 있는 분이 하나님인 คนที่ 거예요. มีคำตอบที่อยู่เหนือความเป็นจริงคือพระเจ้าครับ 또 우리가 하늘을 바라보고 하나님을 믿는 데는 이게 지혜 중에 งั้นการ 지혜라니까요. ที่เรามองไปที่ฟ้าและเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นแหละครับสติปัญญาเหนือสติปัญญา 그래서 이 하나님의 뜻은 뭐냐? เพราะฉะนั้นพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร 이 땅의 모든 사람들이 คือการที่คนทุกคนบนโลกใบนี้ 작은 자의 비밀을 아는 รู้ 거예요. ถึงความล้ำลึกของผู้เล็กน้อยครับ 그래서 오늘 성경에 나온 어린아이의 모습이 뭐 능력이 없고 그게 아니라 자기 자신을 낮추는 거고 เพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆคนนั้นที่อยู่ในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ ไม่ใช่ผู้ที่อ่อนแอ แต่กำลังพูดถึงผู้ที่ถ่อมตัวลง 그건 흔히 우리가 얘기하는 겸손의 수준이 และไม่ใช่ 아니라니까요. แค่ถ่อมใจในระดับที่เรารู้ 정말 자기 자신을 발견하는 แต่เป็นการ 거예요. ค้นพบตัวเองจริง 나는 내가 할 수 있는 것이 ๆว่า 없구나. ไม่มีอะไรที่เราทำได้ 더군다나 내가 내 스스로는 구원받을 수 มาก 없구나. ไปกว่านั้นเราไม่สามารถรอดด้วยตัวเองได้ 내 스스로는 제 문제를 해결할 수 ด้ 없구나. วยตัวเองไม่สามารถแก้ไขปัญหาความบาปได้ 내 스스로는 하나님을 만날 수 ด้ว 없구나. ยตัวเราเองเราไม่สามารถพบพระเจ้าได้ 진짜 깨달아지면 ถ้าตระหนักจริง 낮아질 수밖에 없는 거죠. ๆ เราจะถ่อมตัวลงแน่นอนครับ 근데 더 중요한 거 뭐냐? แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 이 낮아지는 것조차도 แม้กระทั่งการที่เราถ่อมตัวลงนั้น 하나님의 은혜가 임해야 가능한 เป็น 거라니까요. ไปได้ด้วยพระคุณของพระเจ้า 그래서 하나님의 은혜로 말미암아 내가 낮아지는 게 무엇이고 낮은 게 무엇인지를 깨달은 자가 진짜 그리스도를 통해서 하나님을 만나는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นผู้ที่ถ่อมตัวลงด้วยพระคุณจริง ๆ เขาแหละครับคือคนที่ได้พบกับพระเจ้า และเป็นผู้ที่จะเป็นพลเมืองแห่งแผ่นดินสวรรค์ 그래서 여러분들이요 날마다 해야 될 게 있어요. เพ 날마다 ราะฉะนั้นมีสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำทุกวันครับ 날마다 해야 될 게 뭐냐? คืออะไร 하나님은 날마다 만나를 주셨어요. ทุกๆวันพระเจ้าทรงมอบมานาให้ครับ 이게 구약의 이야기예요. แล้วพระคัมภีร์เดิมพูดถึงเรื่องนี้ 하나님은 능력이 계시니까 한꺼번에 다 주시면 พ 되는데 ระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพให้ทีเดียวเหมาหมดเลยก็ได้ 이스라엘 백성들이 강약길을 갈 때 แต่ในการเดินทางบนถิ่นทุรกันดารของอิสราเอล 만나를 매일같이 พระเจ้า 주셨다니까요. ให้มานาทุกวันครับ 주일은 안식해야 되기 때문에 เนื่องจากวันอาทิตย์ต้องมีการหยุดพัก 이미 토요일 날 그 주일 것까지 이틀치를 준 พระเจ้า 거예요. ก็เลยให้ของ2 วันในวันเสาร์ 그래서 우리에게 뭐가 필요하냐? 날마다 육신적으로 일용할 양식이 필요한 เพราะ 거지요. ฉะนั้นในทุกวันเราจึงจำเป็นอะไรครับ
จำเป็นอาหารประจำวันครับ 근데 이 책임을 누가 지시느냐? 하나님이 지시는 แล้วใคร 거예요. รับผิดชอบพระเจ้ารับผิดชอบครับ 그러면서 우리가 또 해야 될 게 뭐냐면 และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องท 날마다 죽는 ำ 거예요. คือการตายทุกวันครับ 우리가 날마다 사는 방법이 วิ 뭐냐? ธีการที่เราจะมีชีวิตทุกวันคืออะไร 날마다 힘있게 사는 방법이 วิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีกำลังในทุกวัน 날마다 죽는 거예요. คือการตายทุกวันครับ 그러니까 기독교의 수준은 굉장히 높은 เพราะฉะนั้น 거예요. ระดับของคริสเตียนจริง ๆ สูงมากนะครับ 다른 세상의 종교는 어떻게 하면 잘 살고 잘 먹을 건데 ศาสนาอื่นมองแค่ว่าอยู่ยังไงกินยังไงอยู่ดีกินดียังไง 우리는 살고 죽는 แต่ 거예요. ของเราคือเป็นหรือตาย 죽어야 사는 거예요. ต้องตายถึงจะมีชีวิต 이걸 다른 말로 하면 ถ้าเราพูดเป็นอีกอย่างหนึ่ง 날마다 우리는 선악과를 심는 ใน 거예요. ทุกๆวันเราปลูกผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วครับ 그 이야기가 뭐냐? แล้วนั่นคืออะไร 선악과가 심겨져 있는 에덴 ใน 동산에 สวนเอเดนที่มีผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 생명나무와 같이 있었잖아요, 이게요. มีต้นไม้แห่งชีวิตอยู่ด้วยที่นั่น 생명나무는 정말 글자 그대로 생명을 영원하게 하는 ต้น 거예요. ไม้แห่งชีวิตคือต้นที่ให้ชีวิตนิรันดร์นะครับ 이 선악과는 따먹는 날에는 죽는 ผล 거예요. แห่งการรู้ดีรู้ชั่วคือเมื่อกินคือตาย 여러분 우리가 흙으로 ทุก 지었잖아요. ท่านครับเราถูกสร้างมาจากดิน 왜 하나님이 많은 것 중에서 흙으로 แล้ว 지었냐고. มีวัตถุดิบตั้งเยอะแยะทำไมพระเจ้าสร้างมาจากดิน 흙으로 진 이유 중에 하나가 หนึ่ง 뭐냐면 ในเหตุผลคืออะไรรู้ไหมครับ 인간의 육신이 늘 죽을 수 있는 존재로 만드신 พ 거예요. ระเจ้าสร้างให้มนุษย์มีเนื้อหนังที่สามารถตายได้ตลอดเวลา 그래서 흙에서 왔으니까 흙으로 돌아가는 거예요. เพื่อให้มาจากดินและกลับไปสู่ดิน 돌아가지 않는 방법이 뭐냐? วิธีการที่จะไม่กลับไปสู่ดินคืออะไร 영원한 생명나무를 따먹는 거예요. คือการกินผลแห่งชีวิตทุกๆวันครับ 그러니까 우리 스스로는 영원한 존재가 될 수 없는 งั้น 거예요. ด้วยตัวของเราเองเราไม่สามารถที่จะเป็นนิรันดร์ได้ 모든 피조물을 ทุกสิ่งทรงสร้าง 하나님이 말씀으로 만들고 이 동물과 사람을 흙으로 พระเจ้า 만들었잖아요. ทรงตรัสในการทรงสร้าง แต่มีเพียงแค่สัตว์และมนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นด้วยดิน 그래서 실제로 동물들은 흙에서 왔으니까 흙으로 돌아가면 สัต 끝이라니까요. ว์ก็เลยจบลงที่มาจากดินและกลับสู่ดินคือจบ 근데 우리는 여기에 생명이 들어간 แต่ในนั้น 거잖아요. เรากลับมีลมปราณเข้าไปด้วย 그래서 우리는 완전한 사람이 된 เรา 거라고요. จึงกลายเป็นมนุษย์ 이 두 가지가 겹쳐졌을 때 이게 하나님 보시기에 하나님 형상 닮은 และ 사람이에요. เมื่อสองสิ่งนี้มีอยู่ในมนุษย์ถึงจะเรียกว่าผู้ที่เป็นตามพระฉายาของพระเจ้า 이 흙은 언제든지 죽을 수 있어요. ดินตายได้เสมอครับ 근데 이 생명은 영원한 거예요. แต่ลมปราณหรือพระวิญญาณนั้นเป็นจิตวิญญาณนั้นเป็นนิรันดร์ครับ 그래서 생명을 만난 자가 งั้นผู้ที่ได้พบ 이 생명이 회복된 자 ได้รับการลื้อฟื้นพระวิญญาณนี้ 나중에 이 흙도 부활해서 우리는 부활 영체가 되는 ดิ 거예요. นนั้นจะกลับมาจากความตายแล้วจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณครับ 영만 살아서 우리가 영원한 존재로 영원히 사는 것이 아니라 우리 육신까지도 합쳐서 부활했는데 어떻게 부활하냐? 영과 몸이 같이 부활하는 และการ 거예요. เป็นขึ้นมาจากความตายไม่ใช่แค่จิตวิญญาณของเราที่กลับมามีชีวิตไม่ใช่ครับ แต่เนื้อหนังของเราจะกลับมามีชีวิต และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณและไปใช้ชีวิตนิรันดร์ 그래서 우리는 날마다 이 땅에서 그 영원한 부활을 소망하면서 사는 거예요. เราจึงใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้โดยที่มีความหวังอยู่ที่ชีวิตนิรันดร์ครับ 그걸 근데 이 땅에서는 어떻게 체험할 수 있느냐? และเราจะมีประสบการณ์ในโลกใบนี้ได้ยังไง 아담에게 하나님이 하신 약속이 뭐냐? 선악과를 바라보는 거예요. สิ่งที่พระเจ้าทรงให้สัญญากับอาดัมคืออะไรรู้ไหมครับ ให้มองไปที่ผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วทุกวัน 선악과를 바라보면서 ให้มองทุกวัน 창조주와 피조물인 그 관계를 늘 유지하는 และ 거예요. รักษาความสัมพันธ์ของพระผู้สร้างและสิ่งทรงสร้างไว้เสมอ 여러분이 정말 하나님이 나를 창조하신 창조주가 맞다라고 ทุก 하면 ท่านครับถ้าเราบอกว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างที่สร้างเรามาจริง 그게 믿어지는 그때가 최고의 ๆ 행복한 แล้วในตอนที่ 거예요. เราเชื่อได้ตอนนั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุด 실제 하나님이 창조주고 실제 우리가 피조물이니까 เพราะความเป็นจริงคือพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างและเราเป็นสิ่งของสร้างจริง 이거는 영원한 ๆ และ 진리니까요. สิ่งนี้เป็นความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 이건 변하지 않는 นั่นคือ 진리라니까요. ความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ 하나님은 우리의 영원한 창조주가 되시고 พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างอันเป็นนิรันดร์ของเรา 우리는
영원한 하나님의 피조물인 และเรา 거예요. เป็นสิ่งทรงสร้างที่เป็นนิรันดร์ของพระเจ้า 진리가 자유케 한다 และ 그랬잖아요. ความจริงที่จะทำให้มนุษย์มีอิสรภาพ 그걸 믿는 방법이 뭐냐? และวิธีการที่จะเชื่อในสิ่งนี้คืออะไร 선악과의 선악과. คือผลในการรู้ดีรู้ชั่วครับ 그러니까 신분이라고 신분. คือสถานภา 이 พ 선악과를 통해서 나의 정체성을 확인하는 โดยผ่านผล 거예요. ในการรู้ดีรู้ชั่วเรายืนยันในสถานภาพของเรา 그러면 피조물인 내게 문제가 있다. งั้นถ้าเราที่เป็นสิ่งทรงสร้างมีปัญหา 여러분이 문제가 있는 건 그게 문제가 진짜 문제가 การที่เรา 아니에요. มีปัญหานะครับจริงๆปัญหานั้นมันไม่เรียกว่าปัญหาครับ 진짜 문제는 뭐냐? ปัญหาจริงๆคืออะไรรู้ไหมครับ 그 문제 속에서 내가 피조물이냐 아니냐가 발견되어지는 คือ 거예요. เราค้นพบไหมว่าในปัญหานี้เราเป็นสิ่งทรงสร้างหรือไม่ 그 피조물임이 인정이 안 될 때 우리는 그리스도를 영접할 수가 ในตอน 없어요. ที่เรายอมรับไม่ได้ว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้าง เราไม่มีทางเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ได้ครับ 그러니까 천국에 들어갈 수가 เรา 없어요. จะไม่มีทางที่จะไปแผ่นดินสวรรค์ได้ด้วย 천국이 뭐예요? สวรรค์คืออะไรครับ 창조주 하나님이 나의 하나님이 되고 나의 아버지가 되는 게 천국이에요. ที่พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาและพระผู้สร้างของเรานั่นแหละครับสวรรค์ 아무리 훌륭하지만 ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน 아무리 인격이 뛰어나더라도 ไม่ว่าบุคลิกภาพจะดีแค่ไหน 하나님이 나의 아버지가 안 되고 하나님이 나의 하나님이 안 แต่ 되면 พระเจ้ากลับไม่เป็นพระเจ้าของฉันไม่เป็นบิดาของฉัน 천국에 들어갈 수가 없는 ไม่ 거예요. มีทางไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 그래서 우리가 날마다 듣는 천국 하나님의 나라가 นั้น 아니라 ไม่ใช่สวรรค์และแผ่นดินของพระเจ้าที่เราฟังทุกวัน 그 실제적으로 이 말씀이 우리에게 날마다 살아있는 말씀이 แต่ 되는데 ขอให้พระวจนะนี้จะเป็นพระวจนะที่มีชีวิตในเราเสมอครับ 그게 여러분들이 얻을 수 있는 유일한 เพราะ 힘이에요. นั่นคือกำลังเดียวที่เราจะได้รับ 그 속에 있어야 우리가 이것을 이해할 수가 있다니까요. ในตอนที่เราอยู่ในสิ่งนี้เราถึงจะเข้าใจในบทนำนี้จริง 그래서 여러분들이 진짜로 이 땅을 지혜롭게 사는 방법, ๆ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้อย่างมีสติปัญญา 여러분들이 작은 자의 삶 속으로 들어가는 คือ 거예요. การใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตของผู้ที่เล็กน้อยครับ 그래서 남은 한 주간 여러분들이 ขออีกหนึ่งสัปดาห์ที่เหลืออยู่นี้ 작은 자의 비밀이 무엇인가를 질문하고 묵상하면서 승리하는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 โด 축복합니다. ยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะใคร่ควรตั้งคำถามและมีคำตอบในการที่เราเป็นผู้ที่เล็กน้อย 하나님 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้า 우리를 작은 자로 불러주시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่ทรงเรียกเราให้เป็นผู้ที่เล็กน้อย 작은 자의 비밀을 가진 자의 삶이 되게 하여 ขอให้ชี 주옵소서. วิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ถือครองความล้ำลึกของผู้ที่เล็กน้อย 하나님 보시기에 가장 작은 자가 이 땅에 가장 큰 자를 살릴 수 있다는 사실에 우리의 믿음으로 화답하게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะมีความเชื่อว่าโดยผ่านผู้ที่เล็กน้อยนี้ พระเจ้าจะทรงกอบกู้ผู้ที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินโลก 그 믿음으로 โดยผ่านความเชื่อนี้ 하나님께 영광 드리는 금주 한 주간이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.